Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มีจัดหนักจัดเต็มกับเรื่อง Creative และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด Investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Blockchain และ Cryptocurrency อยู่ด้วยครับหากเพื่อนๆเรียนจบคอร์สทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับพิเศษสุดสามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ BitDoy ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 50% อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิดอยทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผมก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับผมก็กดให้ทางช่อง YouTube ของ BitDoy ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตตัวกราฟหรือข่าวต่างๆดีๆนะครับผมที่ทางช่องจะมอบให้กับเพื่อนๆได้อย่างเร็วไวฉับพลันและอัปเดตทันโลกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับข้อมูลทิศทางของ Bitcoin ในวันนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลเทคนิคของตัวราคา Bitcoin เนี่ยแอดจะพามาดูข้อมูล On Chain นะครับผมที่น่าสนใจนะตอนนี้ที่อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจในการลง position ได้นะครับว่าอยากจะซื้ออยากจะถือหรือว่าอยากจะขายในตอนนี้นะครับผมโอเคตัวแรกนะครับที่แอดให้ความสนใจมากๆเลยนะครับก็คือตัว NUPL นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันง่ายๆเลยครับมันคือ Net Unrealized Profit and Loss นะครับหรือก็คือตัวค่า Net Profit and Loss ที่ยังไม่ได้มีการรับรู้กำไรหรือขาดทุนจริงๆนั่นแหละนะครับหรือก็คือมันยังมีการถือเหรียญตรงนี้อยู่นะครับผมยังไม่ได้รับรู้เลยยังไม่ได้มีการขายออกจริงๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือยังอยู่ในกระเป๋าของพวกเขานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันบอกอะไรกับเรานะครับผมอย่างแรกเลยก็คือนักลงทุนหรือนักวิเคราะห์คนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำชาร์ตตัวนี้ขึ้นมานะครับที่บ่งบอกถึงเส้นสีฟ้าตัวนี้คือตัว NUPL ที่แอดพูดถึงเมื่อกี้นะครับผมรวมถึงเขาก็สามารถแบ่งโซนออกเป็น3โซนของ NUPL เพื่อที่จะบ่งบอกถึงจุดเข้าซื้อที่ดีจุดขายที่ดีรวมถึงจุดตัดสินใจที่ดีนะครับในการเลือกกับตัวราคา Bitcoin นั่นเองโซนสีเขียวนะครับก็คือโซนที่เราต้องเรียกนะครับว่าเป็นช่วงการซื้อที่อาจจะต้องเรียกได้ว่าดีที่สุดถ้าเกิด NUPL ลงมาถึงในจุดโซนนี้นะครับผมรวมถึงนะครับโซนสีแดงก็คือโซนที่บ่งบอกว่าเราควรที่จะเริ่มต้องทยอยขายออกแล้วต้องทยอยลดพอร์ตแล้วเพราะว่าความไฮป์นะครับผมมันมาถึงจุดหนึ่งแล้วหรือคือ profit ของคนโดยรวมของนักลงทุนในตลาดเนี่ยมันขึ้นมาสูงจนถึงจุดหนึ่งแล้วดังนั้นมีความเสี่ยงที่นักลงทุนจะเริ่ม take profit กันตั้งแต่หลังเส้นสีแดงตรงนี้เป็นต้นไปส่วนโซนสีเหลืองตรงนี้เปรียบเสมือนแนวรับแนวต้านของแต่ละไซเคิลนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเรากำลังอยู่ในตลาดกระทิงหรือว่าเรากำลังจะลงจมสู่ตลาดหมีนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าจากข้อมูลในอดีตนะครับเรามีทั้งหมด3ไซเคิลด้วยกันคือไซเคิล2013 2017แล้วก็ไซเคิลในปัจจุบันที่เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าจบลงหรือยังนะครับผมจากข้อมูลในอดีตนะครับในไซเคิล2013ตรงนี้นะครับผมเมื่อตัว NUPL ขึ้นไปแตะเส้นสีแดงนะครับผมจะเป็นสัญญาณบอกถึงบูรันครั้งใหญ่นะครับหรือคือการขึ้นรอบสุดท้ายแล้วคำว่าบูรันครั้งใหญ่หมายถึงอะไรหมายถึงเราต้องเริ่มทยอยขายของออกถูกไหมครับไม่ใช่เริ่มเข้าไปซื้อนะครับผมถือว่าผิดนะครับสำหรับคล้ายๆตรรกะหรือโลจิกของนักลงทุนนะครับเราไม่อยากจะซื้อที่เขียวถูกไหมครับเราต้องซื้อที่แดงนะครับผมแต่สำหรับคนที่อยากเก็งกำไรในระยะสั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรที่จะเริ่มออกสตาร์ทหลังจากที่มันขึ้นไปอยู่ตรงโซนสีแดงเพราะว่าในโซนสีแดงตรงนี้เราเรียกมันว่าบูรันครั้งสุดท้ายครั้งใหญ่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเล่นของราคาในระยะสั้นๆมันอาจจะเหมาะสมก็ได้ถ้าเราเก็งกำไรในช่วงนี้เนี่ยในขาขึ้นมันอาจจะสามารถทำได้ดีก็ได้ก็คือเข้าไวออกไวนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ช่วงที่ควรซื้อและเข้าไปถือยาวๆแล้วนะครับสำหรับการที่ตัว NUPL ขึ้นมาแตะโซนสีแดงนะครับผมซึ่ง2013มันก็
ทำให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันเคยเกิดขึ้นและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปี2013ตรงนี้มันก็คือมีความแปลกนิดนึงตรงที่มันมี double cycle peak นะครับผมก็คือขึ้นไปพีครอบนึงผลปรากฏว่าอยู่ดีมันตกมาข้างล่างอีกแต่การตกลงมาตรงนี้มันตกลงมาไม่ถึงเส้นตรงข้างล่างนี้แล้วเกิดการรีบาวกลับขึ้นไปและแตกสีแดงอีกรอบนึงนะครับผมก็แปลว่าไอ้รอบปี2013ตรงนี้ไซเคิลเนี้ยมันดันมีบูรันครั้งใหญ่ถึง2รอบด้วยกันนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของไซเคิลนี้นะครับและสุดท้ายนะครับผมหลังจากที่ NUPL ลงกลับมาแตะดิ่งที่เส้นสีเหลืองตรงนี้ที่เป็นแนวรับตอนแรกๆก็อาจที่จะมีการลังเลนะครับว่าเฮ้ยมันตลาดหมีหรือยังถูกไหมครับเพราะมันยังไม่หลุดเส้นสีเหลืองที่เป็นแนวรับแต่สุดท้ายหลังจากที่มันมีการหลุดเส้นสีเหลืองที่เป็นแนวรับเนี่ยเราก็สามารถคอนเฟิร์มได้เลยทันทีนะครับว่าเราจะเข้าสู่ตลาดหมีอันยาวนานเป็นปีๆแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองและจุดซื้อที่ดีต่อไปก็คือจุดก่อนที่จะเริ่มต้นไซเคิลใหม่นะครับก็คือจุดที่มันลงมาอยู่ในช่วงของเส้นสีเขียวนั่นเองซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะพอจะคาดเดาได้นะครับว่าจะซื้อในช่วงราคาตรงไหนแต่ว่าก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าซื้อในช่วงราคาตรงโซนสีเขียวตรงนี้ก็อาจที่จะต้องถือยาวๆนิดนึงเพราะมันบ่งบอกอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรายังกำลังอยู่ในตลาดหมีอยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องถือมันยาวนิดนึงแต่ต้นทุนที่เราได้เนี่ยมันจะถูกมากๆเลยเมื่อเรานำไปขายทำกำไรในไซเคิลต่อไปนั่นเองนะครับผมทีนี้บูรันของปี2017มันก็เริ่มจากตรงนี้อีกเช่นกันนะครับผมหลังจากมีการขึ้นไปแตะสีแดงนะครับถึงแม้มันจะมีแตะหลอกบ้างนะครับผมแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตัวราคาต้นทุนตรงนี้สำหรับพักเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยมันก็น่าที่จะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากนะครับผมก็เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นครั้งใหญ่จริงๆนั่นแหละแต่ว่าหลายๆครั้งมันอาจจะมีหลอกบ้างทำให้เกิดเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องถือไปยาวเพิ่มนิดนึงนะสัญญามันก็ไม่ใช่เทคนิคหรือข้อมูลอะไรพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มันถูกต้อง 100% เป๊ะๆเพราะฉะนั้นมันก็มีเออร์เรอร์อยู่บ้างแต่เอาเป็นว่าจากข้อมูลในอดีตแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นมาแตะสีแดงตรงนี้ก็อย่างที่บอกคือมันจะเกิดบูรันครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องเป็นจุดที่เริ่ม take profit ออกสำหรับนักลงทุนที่ถือยาวและอาจจะเป็นจุดที่ดีสำหรับการเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นนะครับผมซึ่งมันก็สื่อให้เห็นเหมือนเดิมนะครับว่ามันเป็นไปตามนั้นรวมถึงตรงนี้นะครับผมถึงแม้ว่าตัว NUPL นะครับมันจะมีบางช่วงนะครับที่มันหลุดเส้นสีเหลืองไปแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไต่กลับมาได้ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปมันก็เป็น error ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับที่เราอาจจะต้องมีการเหมือนกับว่าคิดวิเคราะห์นิดนึงนะอาจจะต้องด้วยอินดิเคเตอร์ตัวอื่นหรือข้อมูลออนเชนตัวอื่นมาซัพพอร์ตเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะตัดสินใจว่าตรงนี้เนี่ยมันจะสู่ตลาดหมีกลับไปสู่ตลาดหมีอันยาวนานอีกรอบหนึ่งไหมนะครับผมซึ่งเราก็ไม่สามารถทราบได้เลยจริงๆนะครับแต่เอาเป็นว่าเมื่อถึงจุดสุดท้ายนะครับหลังมันไปจุดพีคตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจุดพีคของ2017 ATH ตรงนี้ก่อนฟองสบู่แตกเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็กลับมายังตลาดหมีอันยาวนานเมื่อตัว NUPL นะครับเป็นขาลงและกลับลงมาสู่ตรงจุดที่ต่ำกว่าสีเหลืองจริงๆและสุดท้ายก็ลงไปสู่โซนสีเขียวที่เป็นโซนที่ซื้อของไซเคิลที่ผ่านมานะครับผมโอเคจริงๆตรงนี้นะครับผมต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโควิด -19 นะครับผมก็ดูเหมือนว่าบูรันครั้งใหญ่มันน่าจะเกิดเกือบได้ในช่วงตรงนี้ละตั้งแต่ช่วงประมาณตรงนี้ละแต่ผลปรากฏว่ามันเกิดมีอาการ crash นะครับผมจากตัวโควิด -19 ขึ้นทำให้บูรันสุดท้ายแล้วถูกยืดออกไปไม่ใช่บูรันตลาดหมีสุดท้ายถูกยืดออกไปอีกนะครับผมและทำให้บูรันเนี่ยเกิดขึ้นช้าลงไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็เลยมีโซนที่น่าซื้ออีกโซนนึงก็คือช่วงที่crash ตอนโควิด -19 ตอนช่วงเดือนมีนาคมปี2020นั่นเองอย่างที่เห็นนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดบูรันอีกรอบหนึ่งตอนที่มันขึ้นมาแตะสีแดงตรงนี้และนำพาเราไปสู่ ATH ตอน 64,000 เหรียญในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นเองและหลังจากนั้นก็เกิดการ crash อีกรอบนะครับผมแล้วก็เกิด ATH ใหม่ที่ราคา 69,000 เหรียญในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับมันก็จบลงอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยตัว NUPL เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะลงมาที่โซนสีเหลืองแล้วที่เป็นแนวรับเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่หลุดนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอย่างที่แอดบอกไปมันก็เลยกลายเป็นคล้ายๆกับจุดที่ต้องเลือกทางครั้งใหญ่ของ Bitcoin นะครับว่าจะกลับมุดลงเข้าสู่ตลาดมีครั้งใหญ่เลยจริงๆเพื่อที่จะจบรอบไซเคิลแล้วเราจะไปรีเซ็ตกันใหม่หลังการฮาร์ฟวิ่งครั้งหน้าหรือว่านะครับผมมันจะเกิดการรีบาวเพื่อกลับไปทำ Triple Cycle Peak ที่จะเป็นเอกลักษณ์ครั้งแรกของโลกสำหรับ Bitcoin เลยนะครับผมที่จะมี ATH ถึง3รอบด้วยกันในไซเคิลเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นทางเลือกที่เพื่อนๆจะต้องคิดละและอาจจะตัดสินใจได้ด้วยอย่างที่บอกไปถ้าหลุดเส้นสีเหลืองลงมาเพื่อนๆอาจจะตัดสินใจได้แล้วว่ามันอาจจะกลับเข้าสู่ตลาดนี้จริงๆนะครับผมแล้วก็ต้องดูนะครับว่ามันหลอกเหมือนตอนนี้ไหมนะครับผมก็อาจจะต้องใช้ข้อมูลอื่นๆมาตัดสินใจดูอีกทีนะครับแต่ถ้าดูจากตอนนี้นะครับดูเหมือนว่ามันจะมีการรีบาวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าดูจากตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการให้น้ำหนักไปในทิศทางขึ้นโดยตัว NUPL อาจจะกลับขึ้นไปทดสอบตรงกรอบสีแดงโซนสีแดงอีกรอบหนึ่งก็ได้ที่จะนำพาเราไปสู่ ATH ใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากข้อมูล on chain ดีๆตัวนี้ที่มีนักวิเคราะห์แชร์มาด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากจะหยิบนำมาใช้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันเพื่อเอาไปใช้ในการประกอบในการตัดสินใจการลงทุนนะครับผม
ทีนี้นะครับผมมันก็มีข้อมูล on chain อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับที่ support ถึงอารมณ์ว่าทิศทางเนี่ยมันน่าจะเป็นไปทางขาขึ้นนะครับเพราะว่าจากข้อมูล on chain ตัวนี้นะครับมันบ่งบอกอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าไอเหตุการณ์เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นเพียงแค่2รอบเท่านั้นเองนะครับตั้งแต่เคยมีบิตคอยมาซึ่งก็คือรอบที่เกิดขึ้นนะครับรอบแรกมันเกิดขึ้นระหว่างช่วงราคา380ถึง450เหรียญนะครับเป็นช่วงก่อนการเกิดบูรันครั้งใหญ่ในปี2017ที่ผ่านมารวมถึงอีกรอบนึงนะครับก็เกิดขึ้นเมื่อตอนราคาบิตคอยประมาณ 9,000 เหรียญหรือก็คือช่วงก่อนบูรันรอบล่าสุดในช่วงปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าสิ่งนี้เพิ่งเคยเกิดขึ้นเท่านี้เองนะครับซึ่งสิ่งที่มันบ่งบอกถึงข้อมูลที่เคยเกิดขึ้นเป็น2ครั้งตรงนี้เนี่ยมันก็มาจากกระเป๋าของ Bitcoin นะครับที่มีจำนวน Bitcoin นะครับผมสูงมากๆเลยนะครับผมและมีการถือนะครับผม Bitcoin มาอย่างยาวนานและไม่มีการขายนะครับจนถึงเวลาประมาณว่าถือเกิน1ปีต้องพูดอย่างนั้นหรือก็คือเป็น long term holder นั่นแหละนะครับผมต้องบอกว่าตัวเลขของ supply Bitcoin ตรงนี้ที่อยู่ในกระเป๋าพวกนี้เนี่ยมันขยายตัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมและปัจจุบันนะครับมันก็แตะถึงระดับ60.61% แล้วนะครับเมื่อเทียบกับตัวซัพพลายของ Bitcoin ทั้งหมดในตลาดนะครับผมก็ต้องบอกว่าเกินกว่าครึ่งเลยทีเดียวนะครับผมเป็นในส่วนของกระเป๋าที่ถือยาวและไม่ยอมขายในเวลามากเกินกว่า1ปีนั่นเองนะครับผมซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะครับมันบ่งบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเคยเกิดขึ้นเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นอย่างที่ได้บอกไปก็คือก่อนเกิดการบูรันครั้งใหญ่ทั้ง2รอบเลยทั้งของก่อนปี2017และของก่อนปี2021นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นข้อมูลซัพพอร์ตดีๆจากข้อมูล on chain อีกตัวหนึ่งนะครับที่แอดอยากจะมามอบให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่าโอเคดูเหมือนว่าในภาพใหญ่ๆในภาพระยะยาวเนี่ยคนนะครับอาจจะมองนักลงทุนรายใหญ่หรือวานพวกนี้นะครับเขาอาจจะมองอยู่นะครับว่าราคา Bitcoin น่าจะขึ้นไปได้มากกว่านี้ในไซเคิลนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบ่งบอกนะครับว่ามันสวนทางนะครับกับความคิดของนักลงทุนณปัจจุบันที่เป็นนักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่ที่มองว่าสงสัยเราจะอยู่ในตลาดมีแล้วและคงจะลงไปได้ต่ำกว่านี้อาจจะลงได้ถึง 15,000 หรือ 20,000 เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ขายของทิ้งเพื่อออกมารอดูกันก่อนดีกว่าอันนี้คือความคิดของนักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ติดดอยหรืออาจจะยอมคัดลอสทิ้งนะครับผมและเขาจะออกมารอดูซึ่งต้องบอกนะครับว่าการกระทำอย่างนั้นน่ะมันก็เลยส่งผลนำให้กลายเป็นว่าเหรียญที่เพื่อนๆขายออกไปมันเป็นการขายของนะครับออกไปให้วานพวกนี้เนี่ยแหละที่ทยอยเก็บมาเรื่อยๆเลยนะครับต้องบอกว่าทยอยเก็บมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่ช่วงประมาณถ้าแอดเข้าใจไม่ผิดเคยดูข้อมูลจากที่อื่นนะก็คือตั้งแต่ช่วง crash ตอนกลางปีที่แล้วครับคือเขาทยอยเก็บมาเรื่อยๆเลยพอมันพีคถึง 69,000 เขาก็ยังไม่ขายนะมันดั้มลงมาเขาก็ยังทยอยเก็บไปเรื่อยๆคือข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูล on chain ที่เพื่อนๆสามารถไปหาดูได้เลยนะครับแอดก็แชร์อยู่บ่อยๆนะครับบนเพจว่าlong term holder มันยังเก็บวานกระเป๋าใหญ่ๆมันเก็บเรื่อยๆเลยนะไม่ได้ขายออกเลยแต่ในส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับเพราะอาจจะมีมุมมองนักลงทุนบางรายที่บอกว่าวานอาจจะให้สัญญาณที่เป็นหลอกก็ได้นะครับผมมันอาจจะหลอกเพื่อนๆอยู่แต่สำหรับแอดแล้วนะครับผมถ้าแอดเลือกเชื่อวานหรือเลือกเชื่อนักลงทุนรายย่อยแอดก็ต้องบอกนะครับว่าแอดเชื่อวานนะครับผมแอดเชื่อว่าโลกทุนนิยมนะครับปลาใหญ่กินปลาเล็กเพราะฉะนั้นแอดมองในทางเดียวกับวานเสมอวานทำอะไรแอดก็จะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้วานมองขึ้นแอดก็มองว่ามีโอกาสที่ราคาบิตคอยจะไปได้ต่อตามนั้นตามที่วานมองแอดจะไม่มองตามที่รายย่อยนับเวฟบอกนะครับผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูล on chain ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเทคนิคกันต่อเลยดีกว่านะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่เพิ่งปิดไปเมื่อเช้านี้นะครับโอเคสำหรับตัวเทคนิคในวันนี้นะครับแอดก็จะขอแบ่งออกเป็น2 time frame ด้วยกันนะครับเพราะว่ามันมีความสำคัญที่สอดคล้องกันทั้งคู่เลยนะครับระหว่าง time frame 5 วันกับ time frame รายสัปดาห์นั่นเองนะครับผมความสัมพันธ์นะครับที่มันน่าสนใจมากๆเลยสำหรับ2 time frame ตรงนี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยคือเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อเช้ามีการปิดแท่ง weekly ไปแล้วเรียบร้อยนะครับที่ราคาแถวๆ 38,386.56 เหรียญนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นการปิดราคาที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถูกไหมครับเพราะว่าราคายังคงทำ lower low เมื่อเทียบกับแท่งสัปดาห์ก่อนหน้านั่นเองเพราะแท่งสัปดาห์ก่อนหน้าเพื่อนเห็นไหมครับว่ามันทำเป็น shooting star อย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่แท่งสัปดาห์ถัดมาจะลงเนี่ยมันก็เลยมีมากกว่านั่นเองซึ่งแอดก็ได้พูดถึงสิ่งนี้ไปตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมการลงมาตรงนี้ของรา
คาบิตคอยนะครับตอนแรกทางเพจนะครับผมถ้าไปดูทาง Facebook อาจจะเห็นมุมมองแต่เมื่อวานแล้วครับว่าทางเพจจริงๆมองว่าอาจจะมีการย่อลงไปได้ถึง 37,000 เหรียญโดยประมาณนะครับผมแต่ผลสุดท้ายนะครับดูเหมือนว่ามันจะลงไม่ถึงนะครับเพราะว่ามีแรงลึกลับมารับของไว้ที่แนวรับ 38,000 เหรียญกันอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวทำให้ราคามันเด้งกลับไปนะครับในเช้าวันนี้รวมถึงอาจจะเป็นเพราะการปล่อยข่าวเรื่องการจะมีการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ของทางประเทศรัสเซียด้วยเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพราะฉะนั้นเนื่องด้วยข่าวดีนี้มันก็เลยส่งผลทำให้นักลงทุนเมื่อเช้านี้หรือเมื่อคืนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มคลายกังวลกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเขาเลือกที่จะมีช่องทางในการเจรจามากกว่าจะเริ่มสงครามกันไปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้สิ่งที่สำคัญของราคา 38,000 ที่มันรับเอาไว้ได้นะครับเหตุผลแรกเลยนะครับก็คือมันเป็นขอบล่างของเกาเซนชันแนลบนทางเฟรม5วันครับผมซึ่งขอบล่างตัวนี้นะครับผมต้องบอกนะครับว่าเคยรับเอาไว้อยู่แล้วนะครับในวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมและมีการดีดกลับไปยังเส้นกึ่งกลางแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านได้มันก็เลยลงกลับย่อลงมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกนะครับว่า 38,000 ตรงนี้นอกจากจะเป็นแนวรับจากตัว Gaussian Channel แล้วนะครับผมยังเป็นเส้น 14.59 จากตัว Bitcoin Lockwood Curve บน Time Frame Weekly อีกด้วยนะครับ 14.59 คือเส้นไหนก็คือเส้นสีฟ้าเส้นนี้นั่นแหละนะครับของ Bitcoin Lockwood Curve ที่มีการคำนวณ Fibonacci Level ออกมานะครับผมตั้งแต่ต้นกำเนิดของ Bitcoin เลยทีเดียวออกมาเป็นในรูปแบบของตัว Log Scale นะครับผมซึ่งก็เป็นแนวรับของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมหรือคือเป็นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแหละสัปดาห์นี้อาจจะมีเคลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับรวมถึงก็อย่างที่บอกไปในอีก5วันข้างหน้านะครับผมวันที่25กุมภาพันธ์นะครับผมจะเป็นการปิดแท่ง5วันของตัว Time Frame 5วันตรงนี้ถ้าสามารถ Hold Support ตัว Gaussian Channel ราคา 38,000 ตรงนี้ไว้ได้ก็เชื่อว่าอาจจะมีการรีบาวเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งและอาจจะส่งผลทำให้ราคา Bitcoin กราบตัวขึ้นไปนะครับทดสอบเส้นกึ่งกลางอีกรอบหนึ่งที่จะแถวแนวต้านตอนนี้ที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 47,200 เหรียญนั่นเองแล้วถ้ามันยังผ่านไม่ได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าราคา Bitcoin ก็ยังคงจะไม่สามารถไปไหนได้ไกลอย่างแน่นอนน่าจะต้องกลับลงมาที่เดิมอีกเช่นเดิมนะครับผมซึ่ง 47,200 เหรียญตรงนี้นะครับนอกจากจะเป็นเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel บน Time Frame 5 วันแล้วยังจะเป็นเส้น Moving Average 50 สัปดาห์ด้วยอีกเช่นกันนั่นเองบน Time Frame Weekly เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแนวต้านณปัจจุบันที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นตรงเนี้ยเส้นสีส้มตรงนี้นะครับผมแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้าที่เราจะมองไปถึงการขึ้นไปถึง 47,200 เหรียญเนี่ยเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเพื่อนๆเห็นแนวต้าน 44,000 เหรียญบน Time Frame Weekly ไหมครับมันคือเส้น 23.61 ของ Bitcoin Lockwood Curve รวมถึงยังเป็นเส้น Exponential Moving Average 50 สัปดาห์อีกด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะครับที่ว่าทำไมเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่สัปดาห์ถึง2สัปดาห์ที่แล้วที่เรามีการขึ้นกลับไปทดสอบราคา 44,000 เหรียญเนี่ย Bitcoin ถึงไม่สามารถปิดเหนือราคานี้ได้สักทีนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวต้านของทางฝั่งหมีที่แน่นหนามากๆทุกคนทยอยเทคโปรฟิตกันที่จุดนี้อย่างล้นหลามเลยเพราะว่ามีคนเนี่ยเขาเก็บของมาจากข้างล่างแล้วเขาเล็งจุดเดียวกันนะครับว่าเขาต้องการที่จะเทคโปรฟิตนะจุดนี้เพราะว่าต้องบอกนะครับว่ามีคนติดดอยอยู่แถวนี้ก็เยอะพอสมควรเลยทีเดียวเนื่องจากว่าอย่างที่เห็นเลยราคาเฉลี่ย50สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่ามีคนมันกำลังติดดอยอยู่ในโซนแถวนี้มันเยอะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงผ่านได้ยากขนาดนี้นะครับผมแต่ถ้าผ่านได้เมื่อไหร่นะครับผม 47,200 เหรียญจนถึง 48,000 เหรียญเราน่าจะได้เห็นนะครับเป็นลำดับถัดไปนั่นเองทั้งจากการคอนเฟิร์มบน Time Frame 5 วันและ Time Frame Weekly ด้วยนะครับผมในส่วนของขอบบนสุดนะครับที่มาจาก Gaussian Channel ที่ราคา 56,000 เหรียญตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าตรงเลยนะครับตรงกับราคาของ 56,000 เหรียญจากเส้น Bear Signal ของ Bitcoin Lockwood Curve พอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมหรือก็คือการที่เราสามารถ break เส้นสีเหลืองตรงนี้กลับขึ้นไปได้หรือ break ราคา 56,000 กลับขึ้นไปได้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจบตลาดหมีแล้วเป็นที่เรียบร้อยคอนเฟิร์มเลยนะครับว่าเราไม่ได้อยู่ในตลาดหมีแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเป้าหมายสำคัญเป้าหมายหลักของทางเพจ BitDoy ตอนนี้เลยว่าราคาจำเป็นที่ต้องผ่านให้มันได้ก่อนนะครับผมซึ่งตามทฤษฎีของ Bitcoin Lockwood Curve แล้วก็คือเราจะหลุดจากตลาดหมีรวมถึงถ้าเป็นทฤษฎีของตัว Gaussian Channel เราก็จะเข้าสู่ตลาดกระทิงด้วยเช่นกันนะครับเพราะดูจากข้อมูลในอดีตแล้วเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเมื่อใดก็ตามที่มันหลุดจาก Channel กลับขึ้นมาด้านบนอีกครั้งเมื่อนั้นเราจะเกิดบูรันทุกรอบนั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าบางรอบจะไปได้ไม่ไกลยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ที่ก่อน
ที่เราพูดไปเมื่อกี้ครับว่าจากข้อมูล on chain ดูจากข้อมูลในอดีตแล้วว่าสุดท้ายมันเกิดการ crash ขึ้นเนื่องจากมันมีโควิด -19 ขึ้นนะครับผมแต่โดยส่วนมากข้อมูลส่วนมากแล้วถ้าเกิดเราสามารถหลุดออกจาก channel ได้เนี่ยยังไงก็คือบูรันครับเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับราคาตัว Bitcoin ให้มันสามารถทำได้ไม่ใช่แค่ 44,000 ไม่ใช่แค่ 47,200 แต่เราต้องการถึงจุดที่มันสูงกว่า 56,000 เหรียญนะครับผมโอเคอันนี้คือเป้าหมายโดยรวมนะครับที่ตอนนี้ทางเพจมองเอาไว้นะครับสำหรับ time frame 5 วันแล้วก็ time frame รายสัปดาห์นั่นเองนะครับผมทีนี้สิ่งสำคัญนะครับก็คืออินดิเคเตอร์อีก2ตัวนะครับ RSI แล้วก็ MACD MA base นะครับที่ทางเพจหยิบยกขึ้นมาทุกสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วบ้างนะครับผมต้องบอกเลยนะครับถ้าดูจี้จุดที่ตัว MACD นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าทั้ง time frame 5 วันและ time frame weekly ตอนนี้นะครับผมก็อย่างแน่ล่ะ MACD มันลงมาที่ต่ำกว่า0แล้วก็จริงแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนเห็นไหมครับว่าแท่งสีแดงมันเริ่มกลายเป็นสีแดงอ่อนอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับบน time frame 5 วันเนี่ยต่อเนื่องถึง5แท่งแล้วด้วยบน time frame weekly ต่อเนื่องถึง3แท่งแล้วด้วยตรงนี้มันบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าแรงขายที่มันกำลังขายอยู่ตอนนี้มันเริ่มลดระดับลงแล้วนั่นเองนะครับซึ่งสอดคล้องกับช่วงก่อนหน้านี้เลยนะครับช่วงประมาณเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมก่อนที่จะเกิดบูรันสั้นๆอีกรอบหนึ่งตรงนี้เลยนะครับผมทั้งภาพของtime frame 5 วันและ weekly เหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เรากำลังคาดหวังอยู่ก็คือการตัดขึ้นของเส้น5วัน MACD 5 วันตรงนี้ในอีกไม่กี่แท่งข้างหน้านะครับผมต้องบอกว่าน่าจะอีกประมาณ 2-3 แท่งหรือก็คือประมาณต้นเดือนมีนาคมเนี่ยแหละเราอาจจะได้เห็นนะครับผมว่ามันอาจจะมีการตัดขึ้นจริงๆของ MACD 5 วันรวมถึง MACD weekly ก็น่าที่จะใช้เวลาพอๆกันอาจจะประมาณ2 สัปดาห์ถึง3 สัปดาห์นะครับผมหรือคือประมาณกลางเดือนมีนาคมไม่เกินนะครับแอดเชื่อว่าอาจจะมีการตัดขึ้นอีกรอบหนึ่งถ้าราคายังคงรูปแบบการไซด์เวย์อยู่ในระดับราคาช่องประมาณตรงนี้ก็คือไม่หลุด 38,000 แล้วก็ไม่ทะลุ 44,000 นะครับก็คาดว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะมีการตัดขึ้นในอีกประมาณ2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคามันเกิดขึ้นแรงเลยล่ะเกิดทะลุ 48,000 ไปเลยล่ะตรงนั้นมันก็จะส่งผลทำให้การตัดขึ้นตรงนี้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมในขณะที่ถ้าเกิดราคาเนี่ยมันทิ้งดิ่งลงหลุด 38,000 ไปมันก็อาจจะส่งผลทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเส้นพวกนี้มันอาจจะยังไม่ตัดกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จำเป็นที่ต้องติดตามดูเรื่อยๆนะครับผมเพื่ออัปเดตสถานการณ์อยู่เรื่อยเพราะว่าอะไรมันก็เปลี่ยนได้เสมอในโลกของการลงทุนแล้วมันเปลี่ยนไวด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว RSI นะครับที่ตัว RSI ของ5 วันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการตัดลงนะครับผมใน5 วันตรงนี้เนื่องจากราคาที่ลงมาอย่างต่อเนื่องถึง10 กว่าวันตรงนี้ด้วยกันนะครับผมแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าการตัดลงตรงนี้ยังไม่คอนเฟิร์มนะครับว่ามีการตัดลงจริงๆถ้าเกิดราคาของ Bitcoin ใน time frame 5 วันมีการรีบาวกลับก่อนปิดแท่งนะครับผมรีบาวกลับขึ้นไปทะลุ 44,000 ได้เนี่ยไอตัว RSI ตรงนี้แอดเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะปิดแบบไม่ตัดลงครับผมซึ่งตรงนี้เรารอคอนเฟิร์มนะวันที่25เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นเฟกไหมนะครับในส่วนของ RSI weekly นะครับผมเพื่อนก็เห็นได้ชัดว่าเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วนะครับผมและใกล้จะตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแอดก็เลยมีมุมมองทางบวกมากกว่านะครับสำหรับ Bitcoin ในสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้านะครับผมว่ามีโอกาสที่ตัว RSI weekly จะตัดค่าเฉลี่ย14 สัปดาห์ขึ้นในวัน 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าตรงนี้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ RSI weekly มันตัดขึ้นเนี่ยเมื่อนั้นนะครับผมเราก็มักจะพบกับบูรันไม่สั้นก็ยาวเสมอนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยว่าเราอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย14 สัปดาห์ตรงเนี้ยมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกากลางเดือนพฤศจิกาแล้วยังไม่เคยสามารถกลับตัดขึ้นไปได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้เราอาจจะสามารถทำได้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้สัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับผมโอเคและสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับผมตอนนี้ทางช่อง YouTube ของ BitDoy นะครับมีให้กดสมัครสมาชิกเป็นผู้สนับสนุนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโดยการกดปุ่มจอยด้านล่างเลยนะครับเพียง300 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับอาทิเช่นการดูไลฟ์เหรียญเอาคอยที่เพื่อนๆโหวตเหรียญกันเข้ามาเองนะครับทุกสัปดาห์รวมถึงการดูวิดีโอคลิปการเรียนการสอนที่จะเป็นเนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องที่เพื่อนๆต้องการจะศึกษานะครับที่โหวตกันเข้ามาประมาณ 1-2 วิดีโอคลิปต่อเดือนรวมถึงจะได้เข้ากลุ่ม Open Chat ของ Line Official นะครับเป็นกลุ่มส่วนตัวที่สามารถแชทกับทางแอดได้โดยตรงนะครับเข้ามาปรึกษาปัญหานะครับผมเข้ามาให้สอนวิธีการใช้นู่นนี่ต่างๆได้เลยนะครับผมแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่กลุ่มใบ้หวยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยว่าอย่าโลภกันมากนะครับผมยังไงตลาดช่วงนี้มันก็เล่นยากจริงๆเพราะเรายังอยู่ในช่วงของตลาดหมีอยู่เพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะครับก็หาข้อมูลดีๆและปรับกลยุทธ์แล้วก็ตื่นตัวไว้เสมอนะครับผมโอเคและสำหรับวันนี้ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ